วันนี้พามาดูพายสีดอทำใจนะครับโอ้นางสวยเลยครับอันนี้ก็เป็นเวลา9 โมงนะครับ10 โมงเป็นช่วงเช้าแสดงช้างในตอนรอบแรกมีทั้งหมด2 รอบนะครับให้ดูสีดอทำใจนะครับสีดอนั่นหมายความว่าไงหลายคนยังงงอยู่นะครับสีดอก็คือช้างตัวผู้ที่ไม่มีงานะครับเรียกว่าสีดอก็จะเป็นช้างที่ไม่มีงาตัวผู้ที่ไม่มีงาร่างกายที่สูงใหญ่แต่ว่าตกมันได้ทุกอย่างครับเหมือนตัวผู้หมดก็ตัวผู้นะครับแต่แค่ไม่มีงาแล้วก็ด้านพละกำลังจะมีเหนือกว่าช้างงานะครับสมัยก่อนเขาก็จะเอาช้างสีดอแหละไปคล้องช้างนะครับเพราะว่ามันคล่องตัวนี่ให้ดูนะครับให้ดูได้นะครับความสูงนี่คือสูงมากนะครับดูหน้าดูตานะครับให้ดูจูครับจูเผือกเล็บขาวที่จริงเขาจะมีน้องชื่อแสงจันทร์ครับตัวนั้นใหญ่มากสมัยผมเป็นเด็กนี่หรือว่าผมตัวเล็กนะเวลามองขึ้นไปมันเลยตัวใหญ่อาจจะสูงเท่ากันก็ได้ตระกูลนี้มีแต่สีดอครับทันใจมีคนเขาเรียกร้องมาครับอยากดูก็เลยมาจัดให้ดูสีดอทำใจสูงใหญ่อันนี้ไม่ผอมครับอันนี้พอดีเพราะว่าเริ่มแก่ตัวแล้วอายุน่าจะ40ขึ้นน่าจะ40ขึ้นอายุหน้าตาเรื่องเลยร้องได้ด้วยร้องขอกินหญ้าตัวน้อยนี่ดูลักษณะท้ายต่ำหน้าเชิดท้ายต่ำหน้าเชิดตัวกันก่อนครับผมจะพาดูมาตัวแนะนำเองก่อนดูขี้ยังละเอียดอยู่เลยครับแสดงว่าระบบฟันระบบย่อยยังดีอยู่ฟันยังครบเวลาเขาไปซื้อช้างเขาก็ต้องดูขี้ช้างนะครับให้ดูว่าความละเอียดของขี้ช้างว่าช้างตัวนี้ฟันยังดีไหมระบบยังดีไหมอะไรเงี้ย
ปีสุดท้ายท้ายสุดนะครับ25 ปีนะครับสายฟ้าครับกัดนิ้วตัวเองครับเป็นท่าพักกินหญ้าที่สวยงามมากหรือเมื่อยมือมันก็ดูยังไงอยู่นะครับถ้าเป็นตัวผู้แล้วไม่มีงาเนี่ยแต่ถ้าเป็นแถวภาคใต้ก็ใช้ในการลากต้นยางจากภูเขาลงมาเพราะว่าช้างงานี่ไอ้ช้างสีดอนี่คล่องแคล่วแต่ถ้าตกมันก็ตัวใครตัวมันนะครับนี่ก็น่าจะแสดงตัวยังไม่ถึงคิวของพายทันใจถ้าใครอยากเห็นพายทันใจก็มาที่หมู่บ้านช้างแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงข้างหน้าเขาแสดงส่วนที่เป็นบ้านหลังที่ยาวๆตรงนู้นก็เป็นพายทองใบที่เขาสร้างโรงเรือนไว้ให้ได้ยินซาวน์เนี่ยอยากฟ้อนยังเลยครับอยากฟ้อนใส่ เขาขอยากินแล้วให้กันโอเคครับลูกครับฟังเสียงผมปนไปกับเสียงภาคนะครับเจ้าของคนนี้นะครับก็เป็นเมียเขาก็มีน้องสาวก็เป็นเมียของควานช้างเก่าผมนะครับลุงแกก็จะเอาพายทันใจไปโชว์น่าจะเตะบอลหรือเปล่าบางทีช้างก็รู้หน้าที่นะครับแล้วก็รู้คนที่เลี้ยงแต่ว่างาเล็กๆเขาไปไหนเนาะขนาดเนี่ยผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนคิดช้างสีดอขึ้นมาหรือว่าเขาแตกหนอแตกเงามายังไงชิบโอ้ขึ้นแล้วก้าวข้ามเลยคือหำฟาดตรงลงอยู่ฟาดซ้ายฟาดขวาอยู่นี่ให้ดูกันครับเข้ามาแล้วนั่นคือสีดอ บรรยากาศช่วงนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ถ่ายรูปกับช้างนะครับให้เราติดตามก่อนสักครู่นิดหนึ่งเอากำลังใจท่านใดที่อยากจะให้เป็นทีมครับผม
ประมาณครับ โอเคนะครับก็พอประมาณนะครับ10 นาทีแล้ว ทุกคนที่ใจที่มองว่า ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ